우리 같이 합독하신 말씀으로 그리스도의 미친 바울이라는 제목으로 오늘 말씀을 나누도록 하겠습니다. ก็จากพระวจนะที่เราได้อ่านไปวันนี้เราจะแบ่งปันหัวข้อคำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือเปาโลผู้ที่บ้าในพระคริสต์ 먼저 우리의 신앙 고백을 하도록 하겠습니다. อันก่อนอื่นเลยให้เรายืนยันความเชื่อของเราด้วยกันก่อน 마태복음 16장 16절의 말씀입니다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่16 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 아까 마이 전도사님이 기도한 것처럼 ก็เหมือนกับผู้ช่วยศิริบาลมายได้ฐานไปเมื่อกี้ 베드로가 엄청난 고백을 했습니다. เปโตรเขาได้สารภาพอย่างยิ่งใหญ่มาก 근데 그 이후에 여러 번 실수했었죠. ๆแต่แน่นอนว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำผิดพลาดไป 그럼에도 불구하고 แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม 이 고백이 베드로로부터 나온 고백이 아니라 คำสารภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวของเปโตรเอง 하나님의 은혜로부터 나온 고백이기 แต่คำสารภาพ 때문에 นี้เป็นคำสารภาพที่เขาได้รับพระคุณของพระเจ้า 저와 여러분들이 날마다의 삶 속에서요 ฉะนั้นในชีวิตของเราในทุกๆวันเหมือนกัน 하나님이 주신 은혜로 말미암아 이 믿음의 고백이 계속된다면 ถ้าเกิดว่าเราได้รับพระคุณของพระเจ้าแล้วเราสามารถสารภาพแห่งความเชื่อนี้ได้ 저와 여러분들의 연약함 실수와 상관없이 นั่นก็แปลว่าถึงแม้ว่าจะอ่อนแอหรือผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไร 하나님은 끝까지 베드로를 책임진 것처럼 ก็เหมือนกันเหมือนที่พระเจ้าทรงคอยรับผิดชอบชีวิตของเปโตรจนถึงสุดท้าย 저와 여러분들을 책임지실 겁니다. พระเจ้าก็จะดูแลและปกป้องพวกเราเหมือนกัน 그래서 우리는 지난주에 그것을 체험한 겁니다. ก็แน่นอนว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเองมีประสบการณ์มาแล้ว 그게 체험된 것이 맞다면 แล้วถ้าเกิดว่าเราได้มีประสบการณ์มาแล้วจริง 이번 주는 또 저와 여러분들이 체험해야 될 것이 무엇입니까? สัปดาห์นี้สิ่งที่เราจะเป็นต้องมีประสบการณ์อีกคืออะไร 그리스도의 미친 바울입니다. คือเปาโลผู้ที่บ้าในพระคริสต์ 우리 같이 현장에서 예배드리는 분들과 가정에서 우리 온라인으로 예배드리는 분들 우리 옆에 사람을 축복해 주시기 ก็ 바랍니다. ทั้งคนที่นมัสการที่ทุ่งนาตอนนี้กับที่ออนไลน์ก็ขอให้เราที่จะทักทายคนที่อยู่ข้างๆเราด้วยกัน 당신은 하나님의 은혜를 받은 자입니다. คุณคือผู้ที่ได้รับพระคุณของพระเจ้า คุณคือผู้ที่ได้รับพระคุณของพระเจ้าอาเมน 그 증거가 오늘 그리스도의 미친 바울을 통해서 나타나시기 ก็ 바랍니다. หลักฐานพยานในวันนี้ก็ได้อยู่ในเรื่องราวของเปาโลผู้ที่บ้าในพระเยซูคริสต์แล้ว 사실은 그리스도의 미친 이름의 미친이라는 단어는 참 별로 그렇게 좋아 보이지 않은 จ 단어입니다. ริงๆคำว่าบ้านี้เป็นคำที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ 근데요 แต่ว่า 그리스도의 미친 것은 아주 특별한 겁니다. การบ้าในพระเยซูคริสต์ได้นี่เป็นอะไรที่พิเศษมาก 우리가 세상을 살면서 ๆเราใช้ชีวิตในโลกใบนี้ 세상 거에 미치는 것은 우리의 노력으로 가능하지만 เราอาจจะต้องพยายามเพื่อที่จะบ้าบางสิ่งของโลก 우리가 그리스도에 미친다는 것은 แต่การที่เราบ้าในพระเยซูคริสต์นั้น 전적인 하나님의 은혜입니다. คือพระคุณของพระเจ้า 100% 정말 저와 여러분들이 그리스도에 미칠 수만 있다면 ถ้าเกิดว่าเราเพียงแค่บ้าในพระเยซูคริสต์ 그것은 이 땅에서 최고의 축복을 받는 นั่นก็ 겁니다. แปลว่าในโลกใบนี้เราได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว 오늘 그 사실을 갖다가 말씀을 통해서요. ฉะนั้นความจริงในเรื่องนี้ 저와 여러분들이 확인해 보시기 ก็ขอให้เรา 바랍니다. ยืนยันผ่านทางโภชนะในวันนี้ด้วยกันในบทน 그러려면은 저와 여러분들이요. 이 시대를 살면서 무엇을 알아야 되느냐? 하나님을 정말 알아야 됩니다. ำในการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อยู่ในยุคนี้สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องรู้จักที่สุดคือพระเจ้า 호세아 4장 6절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมโฮเชยาบทที่4ข้อที่ 내 백성이 하나님을 아는 지식이 없어서 망하는도다 그랬습니다. 6ก็ได้กล่าวไว้แบบนี้ว่าประชากรของเราพินาศไปก็เพราะว่าขาดความรู้ที่รู้จักเรา 다시 말해서 하나님의 백성이 아닌 사람은 이미 망해 있다는 얘기입니다. หรือถ้าพูดง่ายๆคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าตอนนี้เป็นยังไงพินาศอยู่ 근데 하나님의 백성인 저와 여러분들이 แต่สำหรับพวกเราที่เป็นประชากรของพระเจ้าแล้ว 이 땅에서 망하고 망하지 않고는 무엇에 달려 있느냐? เราจะพินาศหรือไม่พินาศขึ้นอยู่กับอะไร 하나님을 참으로 아느냐 모르느냐입니다. คือการรู้จักพระเจ้าจริงๆหรือไม่ 하나님을 아는데 그 하나님에 대한 지식이 있느냐 없느냐 이겁니다. เราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้วเรามีความรู้ที่รู้พระเจ้าจริงๆหรือไม่ 내가 하나님을 아는 지식이 없어서 망하면 ถ้าเกิดว่าเราขาดความรู้เรื่องของพระเจ้าแล้วเราพินาศ 그 망한 것이 나로 끝나는 것이 아니라 การพินาศตรงนั้นมันไม่ได้จบลงแค่ที่เราเท่านั้น 그 망하는 자의 자녀까지도 하나님은 잊어버리시겠다는 겁니다. แต่ว่าความพินาศนี้จะถูกส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเราด้วยอัตโนมัติ 그 얘기는 우리 하나님의 백성들을 망하게 하시겠다는 것이 아니라 แต่คำพูดนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าทำให้ประชากรของพระเจ้านั้นพินาศ 우리에게 사는 길을 알려주신 แต่พระเจ้ากำ 겁니다. ลังบอกทางที่เราจะมีชีวิตรอดให้กับเรา
그래서 6장 3절에는 เพราะแบบนี้ในโฮเชยาเหมือนกันบทที่ 하나님을 6 ข้อที่ 알자, 힘써서 하나님을 알자. 3 พระเจ้าบอกแล้วว่าให้เราพยายามรู้จักพระเจ้า 우리가 다른 일에는 힘써서 안 해도 되는데 하나님을 아는 일에는 힘써서 해야 됩니다. เรื่องอื่นๆเราไม่จำเป็นต้องพยายามก็ได้ แต่การรู้จักพระเจ้านี้เราจำเป็นที่ต้องพยายาม 그래서 먼저 여러분들이요 이해를 하실 게 뭐냐면 ฉะนั้นก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะเป็นต้องเข้าใจก่อนคือ 우리가 이 시대를 보면 점점 망해가고 있지 않습니까? ตอนนี้เราเห็นยุคสมัยกำลังพินาศลงไปเรื่อย 점점 힘들어지고 어려워져 가고 있지 않습니까? ๆกำลังยากลำบากกำลังมีแต่ปัญหามากมาย 그래서 여러분들은요 시대를 볼 줄 아는 눈이 있어야 됩니다. ฉะนั้นเราต้องมีตาที่สามารถมองเห็นยุคสมัย 이 시대 상황을 보면은요 ถ้าเรามองเห็นสถานการณ์ในยุคนี้ 우리가 지금 이 시대에 살아가는 우리의 모습을 보면 어떻습니까? แล้วพวกเราล่ะที่อยู่ในยุคนี้สถานการณ์เป็นยังไง สภาพของเราเป็นยังไง 우리가 지금 코로나 시대를 살고 ตอน 있습니다. นี้เราอยู่ในยุคของโควิด 그 상황은 어떻습니까? สถานการณ์ของโควิดเป็นยังไง 가장 먼저 집을 나오면서 챙겨야 되는 것이 뭐냐? สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมก่อนออกจากบ้าน 마스크입니다. ก็คือแมสนั่นเอง 마스크가 이제 우리한테 가장 중요한 필수품, 꼭 필요한 물건이 됐어요. ตอนนี้แมสได้กลายเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของเรามากๆหนึ่งอย่าง 그 어떤 시대가 되느냐에 따라서 그 시대의 상황이 나타나는 겁니다. ก็ยุคนั้นเป็นยังไงสถานการณ์ก็จะตามยุคนั้น 심할 때는 친구들이랑 마음껏 같이 가서 밥 한 끼 정도 같이 못 먹을 정도의 지금 상황입니다. ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่เราอยากกินข้าวกับเพื่อน แต่ไม่สามารถที่จะไปกินข้าวกับเขาได้อย่างง่ายๆแล้ว 어제 들리는 바로는 싱가포르, 홍콩, 필리핀은요 격리 기간이 2주에서 3주로 늘었답니다. ก็เมื่อวานได้ยินข่าวมาว่าที่สิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็ฟิลิปปินส์นั้นตอนนี้ต้องกักตัว3สัปดาห์แล้ว 그 코로나 시대의 상황이 어떻게 될지 모르는 겁니다. ตอนนี้สถานการณ์โควิดจะเป็นไปยังไงต่อก็ไม่รู้แล้ว 근데 이 시대는요 แต่ในยุคนี้ 이 시대는 누구에 의해서 이끌어져 가는 겁니까? ใครเป็นผู้ที่ขับเคลื่อน 다시 말하면 이 시대, 이 시간은 누구의 것이냐 이겁니다. พูดใหม่ยุคและเวลาเป็นของใคร 우리는 이 시대 속에서 사는 사람입니다. เราเป็นมนุษย์หรือเป็นคนที่อยู่ในยุคนี้ 그래서요 사람은요 ฉะนั้นคน 과거가 있고 ไม่ว่าใครล้วนมีอดีต 현재가 있고 미래가 있습니다. ปัจจุบันแล้วก็อนาคต 그러나 이 시대, 이 시간의 진짜 주인인 하나님은요 แต่ว่าใครล่ะที่เป็นเจ้าของยุคและเวลานั่นคือพระเจ้า 과거도 현재도 미래도 สำหรับ 없습니다. พระเจ้าไม่มีอดีตไม่มีอนาคต 왜 그러느냐? ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ 하나님은 영원부터 เพราะว่าพระเจ้า 영원까지 계신 분이기 ทรง 때문에 อยู่ตั้ง 그렇습니다. แต่นิรันดร์การจนถึงนิรันดร์การ 우리 인간은 한번 태어났으면 한 번 죽는 것은 정한 이치기 때문에 ก็สำหรับมนุษย์เราเกิดมาแล้วเราก็ต้องตายถูกกำหนดเอาไว้แล้ว 과거와 현재와 미래가 있지만 เรามีอดีตปัจจุบันอนาคตก็จริง 하나님은 영원부터 영원까지 계시는 분이기 แต่ 때문에 พระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่มาตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่นิรันดร์การจนถึงนิรันดร์การ 날마다 현재입니다. ทุกๆวันของพระเจ้าก็คือปัจจุบัน 그래서 이 시대는 누가 뭐래도 ฉะนั้นในยุคนี้ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม 하나님 것입니다. ยุคนี้ก็คือยุคของพระเจ้า 이 시대를 하나님은 어떻게 끌고 가시느냐? แล้วยุคนี้พระเจ้าจะขับเคลื่อนไปได้ยังไง 시대와 사람에 따라서요. 그 상황이 바뀌는 ก็ 겁니다. คือพระเจ้าทรงเปลี่ยนสถานการณ์ตามยุคแล้วก็ตามคน 하나님이 영원이라는 시간을 가지고 พระเจ้าทรงถือครองเวลาที่เรียกว่านิรันดร์การ 사람을 창조하셨는데요. แล้วก็สร้างมนุษย์ขึ้นมา 이 사람이 하나님과 똑같이 처음 지어졌을 때는 영원이라는 시간이 있었습니다. สำหรับมนุษย์เองก็เหมือนกันตอนที่พระเจ้าสร้างมาครั้งแรกเขาก็มีเวลานี้เหมือนกันคือเวลาของนิรันดร์การ 근데 그 사람이 영원이라는 시간이 내서 그 시간을 영원이라는 시간을 놓쳐버린 겁니다. แต่ว่ามนุษย์กลับสูญเสียเวลาที่เป็นนิรันดร์การนี้ไป 그때부터요 사람은요 시대를 이끄는 것이 아니라 시대에 끌려가는 แล้วในต 겁니다. อนนั้นแหละมนุษย์ไม่สามารถที่จะคุมยุคได้อีกต่อไปเขากลายเป็นผู้ที่ต้องตามยุคสมัย 근데 언제 하나님이요 그 시대를 사람한테 맡겼느냐? แล้วตอนไหนล่ะที่พระเจ้าให้คนนั้นคุมยุคอีกครั้งหนึ่ง 하나님은 이 시대를 바라보고 하나님이 창조한 사람을 바라보고 기준을 주신 게 뭐냐면 이 십자가 그리스도입니다. มาตรฐานที่พระเจ้าทรงมอบให้กับมนุษย์นั่นคืออะไรคือไม้กางเขน
그래서 이 그리스도는요 ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ 역사의 พระ 주인공입니다. องค์ทรงเป็นใครทรงเป็นตัวเอกในประวัติศาสตร์ 다시 말하면 시간의 หรือ 주인공입니다. ถ้าพูดง่ายๆคือตัวเอกของการเวลานั่นเอง 이 역사의 주인공 되시는 이 그리스도를 통해서 ผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้เป็นตัวเอกของประวัติศาสตร์ 영원히 회복된 사람에게 시대를 맡기는 겁니다. พระองค์ทรงลื้อฟื้นจิตวิญญาณของเขาและพระองค์ทรงฝากมอบยุคนั้นให้กับคนคนนั้น 영혼을 잃어버린 사람은 สำหรับคนที่สูญเสียนิรันดร์ 시대에 끌려가는 거고 คนที่สูญเสียนิรันดร์คือคนที่อยู่ในยุคแล้วถูกยุคจูง 영혼을 회복한 사람에게 แต่สำหรับคนที่ลื้อฟื้นนิรันดร์การแล้ว 하나님이 세상 시대를 이끌어가는 것처럼 그 시대를 그 영혼을 회복한 사람한테 맡기시는 พระเจ้าจะ 겁니다. ฝากมอบยุคนั้นให้กับคนคนนั้นให้เขาเป็นผู้ที่คุมยุคเหมือนกับที่พระเจ้าทรงควบคุมยุค 그래서 영혼이 회복된 사람이 이끄는 시대가 됐을 때 그 상황은 แล้วสภาพการของคนที่คุมยุค 평안한 겁니다. ที่ลื้อฟื้นนิรันดร์การแล้ว สภาพการตอนนั้นจะเป็นยังไงสงบสุข 근데 사람들이 영혼을 잃어버려서 แต่สำหรับมนุษย์นั้นกลับสูญเสียนิรันดร์การไป 시대에 이끌려가면 แล้วก็ถูกยุคจูง 그 상황은 어려운 ส 겁니다. ภาพการแบบนั้นที่พวกเขาเจอคือความยากลำบาก 이것이요 저와 여러분들이요 하나님을 아는 것이요 ฉะนั้น 그 하나님을 알 때 이 시대가 보이고 ตอนที่เรารู้จักพระเจ้าเราจะมองเห็นยุค 이 시대를 사는 내가 보이고 แล้วเราก็จะเห็นตัวเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุค 나와 함께 이 시대를 살아가는 사람들이 보이고 แล้วเราก็จะเห็นคนที่ไปด้วยกันกับเราในยุคนั้น 그 시대의 상황이 정확하게 보여지는 เราก็จะมองเห็ 겁니다. นถึงสภาพการหรือสถานการณ์ของยุคได้อย่างชัดเจน 그래서 우리는 다른 것은 몰라도 하나님을 힘써서 알아야 ฉะนั้น 됩니다. เรื่องอื่นเราไม่ต้องพยายามที่จะรู้ก็ได้ แต่เรื่องของการรู้จักพระเจ้าขอให้เราที่จะพยายามรู้จักพระองค์ 우리가 하나님을 알지 못하고 이 시대를 어떻게 알 수 있습니까? ก็ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักพระเจ้าเราจะขับเคลื่อนยุคนี้ได้ยังไง 우리가 알지 못하는 이 시대를 어떻게 끌고 갈 수 있습니까? ยุคที่เราไม่รู้จักเราจะสามารถคุมยุคและนำยุคนี้ได้ยังไง 당연히 이 시대가 어떤 시대인지 이 시대가 어떻게 해서 이 시대가 됐는지 모르니까 당연히 끌려가는 겁니다. แน่นอนว่าไม่รู้จักยุคไม่รู้ว่ายุคนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็เลยกลายเป็นคนที่ถูกยุคจูง 현실적으로 저와 여러분들이 육신적으로 바라보면 ก็ถ้าสมมติว่าเราดูความเป็นจริงแล้วดูเหมือนฝ่ายเนื้อหนังที่เกิดขึ้น 이 마스크를 언제 벗게 될지 เราคิดว่าแมสเนี่ยเราต้องใส่ไปถึงเมื่อไหร่ 또 이 마스크를 벗는다고 해서 다시 또 평화로운 시대가 올 수 있는지 แล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่สวมแมสแล้ว แต่ว่ายุคไหนที่จะเป็นยุคที่สันติสุขหรือความสงบสุขจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง 우리의 육신적인 수준으로 여러분들이 알 수 있겠습니까? เราคิดว่าฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยเราเข้าใจเรื่องนี้ได้ไหม 이거는 육신적인 수준을 뛰어넘었기 때문에 จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหนือกว่าฝ่ายเนื้อหนัง 영이 되시는 하나님을 통해서 영적으로 해석해야 되는 ฉะนั้นนี่มันเป็น 내용입니다. เรื่องที่เราจะเป็นต้องตีความใหม่ทางฝ่ายวิญญาณ โดยใช้จิตวิญญาณของพระเจ้าในการตีความ 육신적으로는 답이 없는 เพราะอะไร เพ 내용입니다. ราะมันเป็นเรื่องที่ฝ่ายเนื้อหนังให้คำตอบไม่ได้ 정확하게 얘기하면 이 시대는 육신적으로 바라볼 수 있는 시대가 아니라 영적으로 바라봐야 되는 시대가 온 ห 겁니다. รือพูดง่ายๆยุคนี้เป็นยุคที่เราไม่สามารถมองได้ด้วยเนื้อหนัง แต่เราต้องมองด้วยฝ่ายวิญญาณ 그래서 여러분들이요 이 상황을 잘 이해하시면 ฉะนั้น 됩니다. ก็ขอให้เราเข้าใจสภาพการตรงนี้ 세상의 불신자들이 이해할 수 없는 말이지만 นี่มันเป็นคำพูดที่คนในโลกไม่เข้าใจ 이 시대의 참 주인은 하나님입니다. ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของยุคนี้ที่แท้จริงก็คือพระเจ้า 이 어려움을 ความยากลำบากที่เกิดขึ้น 하나님이 만드신 것이 아니라 พระเจ้าไม่ได้สร้างให้มันเกิดขึ้น 하나님이 허락하신 겁니다. แต่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น 그래서 이 시대에 하나님은 이 시대를 허락하시고 พระเจ้าอนุญาตให้ยุคแบบนี้เกิดขึ้น 지금 이 누구를 찾고 계시느냐? แล้วในยุคแบบนี้พระเจ้ากำลังหาใคร 이 시대를 올바르게 볼 수 있는 사람. พระเจ้ากำลังหาคนที่มองเห็นยุคอย่างชัดเจน 그 사람에게 이 시대를 맡겨서 이 시대의 문제를 해결하시기를 원하시는 เพื่อที่จะ 겁니다. ฝากยุคนี้ให้กับเขาคนนั้น แล้วก็แก้ไขปัญหายุคผ่านทางเขาคนนั้น 이게요 현실적인 얘기요 동시에 성경의 얘기입니다. อันนี้ก็คือสิ่งที่พูดตามพระคัมภีร์แล้วก็พูดถึงสภาพการที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน 성경도 각 시대가 다 있었습니다. จริงๆในพระคัมภีร์ก็เหมือนกันมีแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ถูกแบ่งเอาไว้ 인류가 시작하는 시대가 있었는가 하면 ก็มีตั้งแต่ยุคจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติ 노아 시대에 네피림 시대도 있었고 타락 시대도 แล้ว 있었고 ก็มียุคของโนอาห์ที่เป็นยุคของเนฟิลิมยุคของความเสื่อม
바벨탑을 쌓는 그 바벨탑 시대도 있었고 แล้วก็มียุคของหอบาเบลด้วย 그다음에 노예 시대도 있었고 แล้วก็มียุคของการเป็นทาส 포로 시대, ยุคของการเป็นเฉลย 속국 시대. ยุคของการเป็นเมืองขึ้น 각 시대가 있었습니다. ในพระคัมภีร์ก็เหมือนกันมีแต่ละยุคแต่ละสมัย 그 시대가 무엇에 딸려 있었느냐? แล้วในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นขึ้นอยู่กับใคร 그 시대를 사는 사람들이 คนที่ใช้ชีวิตในยุคนั้น 그 시대 속에서 그리스도를 발견한 사람은 살았고 คนที่อยู่ในยุคนั้น แล้วค้นพบพระเยซูคริสต์เขาก็จะรอด 그 시대 속에서 그리스도를 놓친 사람은 แต่สำหรับคนที่อยู่ในยุคนั้นแล้วสูญเสียพระเยซูคริสต์ไป 힘들게 살았다는 내용이 성경의 내용입니다. เขาก็จะยากลำบากนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ 그래서 시대의 상황은요. ฉะนั้นสถานการณ์ของยุค 그 시대와 그 시대를 사는 사람들에 따라서 상황이 변화되고 바뀌는 겁니다. เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั้น แล้วก็เปลี่ยนไปตามคนที่อยู่ในยุคสมัยนั้น 그래서 오늘 ฉะนั้นในวันนี้ 여러분들이요. 그 이 사실을 사도 바울을 통해서 확인해 보시기 ขอให้เรายืนยัน 바랍니다. ความจริงนี้อีกครั้งหนึ่งผ่านทางชีวิตของเปาโลในเนื้อหา 사도 바울은요. เนื้อหาข้อที่1เปาโล 사도 바울이기 전에 ก่อนที่เขาจะเป็นเปาโลอัครทูต 예수 그리스도를 믿는 자들을 핍박했던 핍박자 เขา 사울이었습니다. เป็นซาโลผู้ที่ข่มเหงผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์มาก่อน 핍박자였을 때의 사울은요. ซาโลที่เป็นผู้ข่มเหง 육신적인 엘리트였습니다. เขาเป็นใครเขาเป็นอีลิททางฝ่ายเนื้อหนัง 빌립보서 3장 5절에서 6절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่5ถึง6 그 유대인의 율법처럼 8일 만에 할례를 받은 자입니다. เขาเป็นใครเขาเป็นคนที่ตามกฎหมายของยิวเลย เขาได้รับหรือว่าเข้าสุนัตในวันที่8หลังจากที่เขาคลอดมา 히브리인 중에 히브리인이고 แล้วเขาก็เป็นใครเป็นคนฮิบรูที่เกิดจากคนฮิบรู 베냐민 지파 เป็นคนที่อยู่ในเผ่าเบนยามิน 곧 왕족 지파입니다. เอาง่ายๆคือเป็นคนที่อยู่ในพงศ์พันธุ์ของกษัตริย์หรือเผ่าของกษัตริย์ 그리고요. 그 로마 시민권을 가진 자입니다. แล้วเขาก็เป็นคนที่มีสัญชาติของโรม 나중에 바울이 전도자가 돼가지고 전도할 때 แล้วภายหลังที่เขาได้กลายเป็นนักประกาศตอนที่เขาไปประกาศ 그 로마 군인들한테 끌려갈 때요. ตอนที่เขาถูกทหารโรมจับตัวไป 로마 천부장이라는 사람이 군인 중에 로마 천부장이 그 바울을 끌고 갈 때 ก็ตอนที่มีหัวหน้าทหารมาจับตัวเปาโลไปในตอนนั้น 거기서 자기는 로마 시민권을 가진 자라고 하니까 แล้วเปาโลก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ถือครองสัญชาติโรม 그 사람들이 깜짝 놀라가지고 คนเหล่านั้นก็เลยตกใจมาก 왜 빨리 얘기를 안 했느냐? ๆว่าทำไมไม่รีบบอกไม่รีบแจ้งเขาก่อนว่ามีสัญชาติโรม 당신이 어떻게 로마 시민권을 แล้วก็ 가졌느냐? ถามว่าแล้วเปาโลเนี่ยมีสัญชาติโรมได้ยังไง 진짜 로마 시민권자가 맞냐? แล้วก็ถามว่าใช่จริงๆหรอที่ถือครองสัญชาติโรม 그 군인은 그 로마 시민권을 큰 돈을 줘가지고 샀다 그랬습니다. เพราะอะไรเพราะว่านายทหารคนนั้นเนี่ยการที่เขามีสัญชาติโรมเนี่ยเขาไปซื้อมา แล้วก็ด้วยเงินจำนวนมหาศาลมากถึงได้สัญชาติโรม 바울이 뭐라 그랬냐? แต่สำหรับเปาโลบอกว่าอะไรกับเขา 나는 나면서부터 로마 เขาบอก 시민권자라 ว่าตั้งแต่ 그랬습니다. เกิดแล้วเขาเป็นสัญชาติโรมตั้งแต่เกิด 아버지가 그때 당시에 가장 유행했던 천막을 짓는 일을 한 겁니다. ก็ในตอนนั้นเนี่ยพ่อของเขาก็เป็นคนที่เหมือนสร้าง 다시 말하면 힘 있는 자였고 돈이 있는 เอา 아버지였습니다. ง่ายๆก็คือเป็นพ่อที่เหมือนมีทั้งเหมือนเงิน แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีชื่อเสียงมากๆในยุคนั้น 그리고 바리새인 중에 바리새인이라 แล้วเขาก็บอก 했습니다. ว่าในบรรดาคนที่เป็นฟาริสีเนี่ยเขาก็เป็นฟาริสีที่เข่งในธรรมบัญญัติมาก 그 길리기아 다소라는 지역에 그 발전된 그 지역에 거기서 공부를 한 가마리엘 학파의 최고의 수장이었습니다. ๆแล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้จากคนที่เป็นเหมือนผู้ที่สอนทางศาสนาก็คือกามาเรียลเขาก็ได้เรียนรู้จากท่านนั้นมา 그러니까 육신적으로는 ถ้าดูฝ่ายเนื้อหนังแล้วเนี่ย 지금으로 얘기하면 모든 스펙을 거의 다 가진 사람입니다. ถ้าพูดในปัจจุบันก็คือเป็นคนที่มีสเปคทุกอย่างที่คนในโลกอยากมีเขามีหมดแล้ว 그러니까 다 가진 사람이 그렇듯이 보통 그렇듯이 다 그런 건 아니지만 보통 모든 걸 갖춘 사람들은요 교만해질 수밖에 없는 แล้ว 겁니다. คนส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้คนที่เป็นเหมือนอีลิทหรือถือครองหลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นไม่มีเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือหยิ่งยโสนั่นเอง 오늘 본문 9장 1절 2절에도 보면 ดังนั้นถ้าเราดูในกิจการบทที่9ข้อที่1ถึง15
육신적인 그 갖고 있는 모든 힘을 가지고 เราก็จะเห็นได้เลยว่าฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยเขามีทุกอย่าง 예수 믿는 자들을 잡으러 가다가 예수님을 만난 겁니다. แล้วในบทนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่เขากำลังจะไปจับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาดันเจอกับพระเยซูคริสต์ 자기 스스로 예수 믿는 자들을 잡아야 되겠다고 결정할 만큼 교만한 ก็คือ 자였습니다. เขาหยิ่งยโสถึงขั้นนั้นเลยถึงขั้นที่ว่าตัวเองเนี่ยแหละจะไปแล้วไปจับพวกที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ด้วยตัวของเขาเอง 근데 이 사울이었던 핍박자 바울은요. แต่ซาโลที่เคยเป็นผู้ข่มเหง 99% 다 가졌지만 แน่นอนว่าเขามีทุกอย่างเลยสมบูรณ์ 99% 1%가 부족했던 사실을 예수님을 만나면서 깨달은 겁니다. แต่ว่าเขานั้นขาดไป 1% สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจได้หลังจากที่เขาพบกับพระเยซูคริสต์ 더 정확하게는 세상의 것 99%를 모두 가졌지만 หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเขามีทุกอย่างในโลก 90% 99% 1%라고 생각했던 그 1%가 그리스도였다는 걸 깨달은 겁니다. 1% ที่เขาหายไปนั่นคือใครนั่นคือพระเยซูคริสต์ 결정적으로 이 사울이 바울로 변화된 그 증거가 뭐냐면 ฉะนั้นหลักฐานพยานที่เขาเปลี่ยนจากซาโลเป็นเปาโลคืออะไร 율법 신명기 21장 23절의 말씀입니다. นั่นก็คือในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่21ข้อที่23 그렇게 유대인들이 고대했던 메시아가 พระเมสสิยาที่ยิวนั้นรอคอย 저주의 상징인 십자가에서 죽는다. นี่เป็นเรื่องราวของไม้กางเขนที่บอกว่าใครก็ตามที่ตายบนไม้กางเขนคือผู้ที่ถูกสาปแช่งที่สุด 그 저주 속에서 죽어가는 그 사람을 그리스도라고 믿을 수가 없는 겁니다. แล้วเพราะแบบนี้ยิวถึงไม่สามารถเชื่อได้ว่าพระเยซูคือพระเจ้าที่มาเพื่อพวกเขาเพราะพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขน 근데 담의 세계에서 환상 가운데 그리스도를 만난 이후에 แต่สำหรับซาโลแล้วหลังจากที่เขาพบกับพระเยซูคริสต์ที่ดามัสกัส 그 그리스도가 받은 최고의 저주라고 생각했던 그 십자가가 เขาเคยคิดว่าพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนโดยการที่ถูกสาปแช่งเยอะที่สุด 바로 내가 받아야 될 저주라는 걸 깨달은 겁니다. เขาได้ตระหนักแล้วว่าอ๋อจริงๆนั่นคือคำสาปแช่งที่พระเยซูคริสต์รับแทนเขารับแทนพวกเรา 그러니까 내가 최고의 저주라고 생각했던 그 그리스도의 십자가의 죽음이 ความตายบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ที่คิดว่าเป็นคำสาปแช่งที่สุดนั้น 저주가 아니라 나를 위하고 우리 인간을 위한 최고의 영광이라는 사실을 깨달은 겁니다. เมื่อพบกับพระเยซูคริสต์เขาตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่คำสาปแช่งแต่นั่นคือพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้ามอบให้กับเขาแล้วก็มอบให้กับพวกเราทุกคน 그래서요 핍박자 사울이 แล้วต่อมาซาโลผู้ข่มเหง 전도자 바울로 바뀐 ได้ 겁니다. ถูกเปลี่ยนเป็นเปาโลผู้เป็นนักประกาศในข้อที่2 그래서 전도자 바울로 바뀐 바울은 영적 엘리트입니다. ซาโลที่ถูกเปลี่ยนเป็นเปาโลนี่เป็นใครเป็นผู้ที่เป็นอีลิททางฝ่ายวิญญาณ 그 빌립보서 3장 8절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมฟิลิปปี 그 그리스도를 만난 이후에 내가 지난날 갖고 있었던 그 육신적인 모든 것은 다 배설물이다. ข้อที่บทที่3ข้อที่8ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้มีนั้นพอพบกับพระเยซูคริสต์สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ขยะเท่านั้น 3장 12절부터 14절까지는 แล้วต่อมาในบทที่3ข้อที่12ถึง13 이미 얻었다 함도 아니요 온전히 이루었다 함도 아니요 ก็บทที่13ข้อที่12ถึง14 오직 그리스도께 잡힌 바 된 그것을 위해서 내가 쫓아가노라. เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้วหรือดีพร้อมแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปเพื่อจะช่วยเอาไว้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงช่วยข้าพเจ้าไว้ 이제는 땅의 수준이 아니라 ตอนนี้ต่อจากนี้ไปไม่ใช่ระดับของโลกอีกต่อไป 위에서 부르신 그 상을 위해서 내가 달려가노라고 고백한 겁니다. ต่อไปก็คือเขานั้นพยายามที่จะไปหาพระองค์ก็คือจากเบื้องฟ้าหรือแผ่นดินสวรรค์ช่วยเอาสิ่งนี้เอาไว้ 4장 12절 13절에는 แล้วต่อไปในบทที่4ข้อที่12ถึง13 13절에 내게 능력 주시는 자 안에서 무엇이든지 할 수 있다. ในข้อที่13เขาก็สารภาพว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้า 그러니까 12절에는 뭐라고 얘기했느냐? แล้วข้อที่12ได้บอกว่าอะไร 내가 부하게도 살 수 있고 가난에도 처할 수 있고 เขาบอกว่าเขารู้จักความขัดแค้นและรู้จักความอุดมสมบูรณ์ 그 어떠한 상황에서도 내가 살 수 있는 일체의 비결을 배웠노라. เขาเรียนรู้มาหมดแล้วว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพการไหนก็ตามเขาก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ 영적 엘리트입니다. และเขาคือใครอีลิททางฝ่ายวิญญาณ 그래서요
겸손해질 수밖에 없는 겁니다. แล้วแน่นอนเมื่อเขาเป็นแบบนี้เขาสามารถถ่อมตัวได้ 고린도전서 15장 10절에 보니까 ถ้าเราดูในพระธรรม1 โครินธ์บทที่15ข้อที่10 나의 나 된 것은 다 하나님의 เขาได้ 은혜다. สารภาพแบบนี้ว่าการที่เขาเป็นเขานั่นก็คือพระคุณของพระเจ้า 바로 이 그리스도에 미친 게 이게 은혜라는 겁니다. การที่บ้าในพระเยซูคริสต์ได้นั่นคือพระคุณ 지난날 이 그리스도를 믿는 자를 핍박했던 그 사울이 바울로 바뀐 것은요 전적인 하나님의 은혜라는 겁니다. ในเมื่อก่อนซาโลผู้ที่เป็นผู้ที่ข่มเหงคนอื่นได้กลายเปลี่ยนเป็นเปาโลผู้เป็นนักประกาศทั้งหมดเหล่านี้คือพระคุณของพระเจ้า 100% 로마서 7장 23절 24절에 보면은요 ถ้าเราดูในพระธรรมโรม 자기 자신을 บทที่7ข้อที่23ถึง24 그리스도 안에서 정말 깨달은 자입니다. เขาเป็นใครเขาเป็นคนที่ตระหนักในพระเยซูคริสต์จริง 내가 이 그리스도라는 엄청난 사실을 깨달았는데도 ๆก็ถึงแม้ว่าเขาจะตระหนักในความจริงนี้แล้ว 나는 아직도 แต่ถึงตอนนี้ 마음으로는 성령의 법을 ก็ทางจิตใจก็ยังตามกฎของธรรมบัญญัติ 육신으로는 죄의 법을 쫓아간다는 แล้ว 겁니다. สำหรับในร่างกายก็ตามกฎของความบาป 그러면서 나는 오호라 공고한 자로라. แล้วเขาก็บอกว่าเขานั้นเป็นคนที่น่าสมเพชอะไรเช่นนี้ 그리스도가 아니면 안 된다는 겁니다. ก็คือเขากำลังสารภาพว่าไม่ใช่พระเยซูคริสต์ไม่ได้จริง 그래서 그 바울이 고백한 것이 나는 그리스도 앞에서 날마다 죽노라. ๆเพราะแบบนี้เปาโลถึงสารภาพในกาลาเทียบทที่2ข้อที่20ที่บอกว่าตายทุกวันในพระเยซูคริสต์ 이 엄청난 사실을 체험한 바울이 날마다 죽는다라고 하면 ก็ถ้าเกิดว่าเปาโลที่มีประสบการณ์มาขนาดนี้แล้วสารภาพว่าตัวเองต้องตายทุกวันในพระเยซูคริสต์ 정말 저와 여러분들은 그리스도 앞에서 시간마다 죽어야 됩니다. นั่นก็แปลว่าเราจริงๆต้องตายในทุกนาทีเลยด้วยซ้ำ 그랬을 때요 99%를 버리고 แล้วต่อมาเขาเป็นยังไงเขาทิ้งความสมบูรณ์ 99% 1% 안에 있는 모든 것을 체험하게 되는 겁니다. แล้วก็มีประสบการณ์กับ 1% ที่ใน 1% นั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว 그래서 나온 고백이 갈라디아서 2장 20절입니다. นั่นก็คือคำสารภาพของเขาที่อยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่20 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป 그런즉 이제 내가 사는 것이 아니요 그리스도 안에 있는 내가 사는 것이 되는 거예요. แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า 이제 내 삶은 없고 그리스도 안에 있는 내 삶만 진정한 삶이라는 ต 겁니다. อนนี้ไม่มีชีวิตของเขาอีกต่อไปแต่ชีวิตของเขานั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์และนั่นแหละคือชีวิตที่แท้จริง 그래서요 사울이 바울이 됐다. ก็จากซาโลเปลี่ยนเป็นเปาโล 핍박자가 จากผู้ข่มเหง 전도자가 됐다. เปลี่ยนเป็นนักประกาศ 사울이었을 때 바울은요 많은 사람들한테 대우를 받고 인정을 받았습니다. ก็ตอนที่เขาเป็นซาโลเขาได้รับการปฏิบัติจากผู้คนอื่นๆมากมายแล้วก็ได้รับคำชมเชย 근데 전도자로 바뀐 이후에는 แต่หลังจากที่เขากลายเป็นนักประกาศเปาโล 오히려 사람들로부터 멸시를 เขา 받았습니다. กลับคนดุถูกคนอื่นดูถูก 무엇이 바뀐 겁니까? มีอะไรเปลี่ยนบ้าง 한마디로요 พูดง่าย 신분이 바뀐 겁니다. ๆสิ่งที่เปลี่ยนคือสถานภาพ 어떤 신분이 바뀌었느냐? สถานภาพแบบไหนถูกเปลี่ยน 과거에 모든 걸 다 가졌는데 ในอดีตมีทุกอย่างเลย 그때는 사단의 แต่ 종이었습니다. ในตอนนั้นเป็นเพียงแค่ทาสของซาตาน 지금은 대우받는 게 아니라 멸시받고 공격받는데 แต่ตอนเนี้ยไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการชมเชย แต่ถูกข่มเหงแล้วก็ต่อว่าดูถูก 그리스도의 종이 된 겁니다. แต่ในตอนนี้กลับกลายเป็นทาสของพระคริสต์ 저와 여러분들이요 예수를 믿어서 แต่พวกเราเองก็เหมือนกันเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ 많은 것들이 바뀌고 변화될 수 있습니다. พวกเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เปลี่ยนแปลง 근데 그것은 진정한 변화가 아니라 แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง 진짜 변화는 การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง 우리의 처지와 환경에 상관없이 ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราหรือสภาพข้างนอกของเรา 지난 날에 나는 사단의 종이었는데 แต่อดีตของเราเคยเป็นทาสของซาตานมาก่อน 그리스도의 종이 된 겁니다. แล้วตอนนี้เราได้กลายเปลี่ยนเป็นทาสของพระคริสต์ 이 변화가 참 변한 นี่แหละ 겁니다. คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง 신분이 바뀌니까 เพราะสถานภาพ 모든 เปลี่ยน 것이 바뀌는 겁니다. ทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนหมดเลย 다른 게 다 바뀌었는데 신분이 안 바뀌면 안 바뀐 겁니다. ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเปลี่ยนแต่สถานภาพไม่เปลี่ยนนั่นก็แปลว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย 저와 여러분들의 신분이 바뀌었다는 사실을 믿으시기 ฉะนั้นก็ขอ 바랍니다. ให้เราเชื่อจริงๆว่าสถานภาพของพวกเรานั้นถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว 그 전도자가요 แล้วต่อมาในข้อที่ 쓴 편지가 이
신약 27권 중에 14권입니다. ก็สำหรับเปาโลเขาได้เขียนจดหมายที่เป็นจดหมายของเปาโลในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เนี่ยมีทั้งหมด27เล่มแต่เขาเขียนไปแล้ว14 신약이 27권으로 되어 있는데 그 중에 14권이면 ก็คือถ้าเราเปรียบจาก14ใน27 50%가 넘는 겁니다. นั่นก็แปลว่าเขาเขียนแบบว่ามากกว่า 50% 근데 그 14권의 서신서마다 แล้วในเล่มจดหมายของเปาโลทุกๆเล่ม 각 1장 첫 절에 뭐라고 되어 있느냐? ในบทที่1ข้อที่1เขียนไว้ว่าอะไร 예수 그리스도의 종 바울. เขาได้เขียนไว้แบบนี้ว่าเปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도의 종 바울은요. เปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ 예수는 그리스도라는 사실을 고백한 종입니다. ก็คือทาสที่สารภาพว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นั่นเอง 여러분들 이게 굉장히 중요한 จ 겁니다. ริงๆอันนี้สำคัญมากๆเลย 예수 그리스도가 아니라 ไม่ใช่แค่พระเยซูคริสต์ 예수만 그리스도 แต่บอกว่ามีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่เป็นพระคริสต์ 그걸 고백한 종입니다. เขาเป็นทาสผู้รับใช้ที่สารภาพแบบนี้ 이 땅은 예수는 아는데 그리스도를 모르는 게 문제입니다. ปัญหาของโลกคือรู้จักพระเยซูแต่ไม่รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ 이 땅에 예수를 그리스도라고 인정하는 사람들이 그렇게 많지 않습니다. คนในโลกใบนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 요한복음 9장 22절에 ถ้าเรา 보면 ดูในพระธรรมยอห์นบทที่9ข้อที่22 예수님이 พระเยซูคริสต์ 장님의 눈을 뜨게 해줬습니다. 눈 못 뜨는 사람을 눈을 뜨게 해준 เพราะ 겁니다. พระองค์ทรงทำให้คนตาบอดนั้นมองเห็น 그러면 얼마나 기쁜 일입니까? แล้วแน่นอนว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีขนาดไหน 그걸 가지고 이 유대인 지도자들이랑 유대인 사람들이 그걸 가지고 뭐라 그러니까 แต่สำหรับพวกยิวแล้วก็ผู้นำศาสนาทั้งหลายของยิว 그 맹인의 어머니가 직접 그 눈뜬 사람한테 가서 물어보라 그랬습니다. เขาไปหาแล้วก็ถาม 그게 무슨 사건이냐? แล้วมันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับอะไร 그때 당시 예수가 그리스도라는 사실을 고백하거나 인정하는 사람은 유대교에서 전부 다 쫓겨나는 겁니다. ก็ในยุคนั้นในสมัยนั้นใครก็ตามที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์จะต้องถูกขับไล่ออกจากธรรมศาลา 유대교에서 쫓겨나는 이유가 뭐냐? 한 가지입니다. เหตุผลเดียวที่เขาขับไล่ออกไปคือ 예수가 그리스도라는 사실을 고백하고 인정하는 자. ยอมรับและสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 근데 예수가 그리스도라는 그 사실의 종이 된 거를 바울은 기뻐한 겁니다. แต่สำหรับเปาโลผู้เป็นทาสหรือว่าผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์เขาชื่นชมยินดีในเรื่องนี้ 로마에서 편지할 때나 각 감옥에서 편지할 때나 어디에서나 할 거 없이 전부 그 시작은 예수 그리스도의 종 바울. ก็ไม่ว่าจะอยู่ในพระธรรมโรมหรือว่าเล่มไหนๆที่เขาเขียนตอนที่เขาติดคุกเขาก็บอกไว้เลยว่าเป็นเปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ 똑같은 말로 그리스도 예수의 사도된 바울. หรือถ้าพูดใหม่อีกทีหนึ่งก็คือเปาโลเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ 그 그리스도는 나사렛 출신 예수, 성경에서 이미 예언된 그 예수만이 그리스도요. 그 그리스도 오신 분이 예수라는 แล้วก็เป็นอั 사실입니다. ครทูตของพระเยซูคริสต์แล้วมีเพียงแค่พระเยซูคริสต์ที่เสด็จมาเท่านั้นที่เป็นพระเยซูหรือพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นั่นเอง 여러분들 이 땅에는요 예수를 아는 사람은 너무 많아요. จริงๆในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายรู้จักพระเยซู 근데 그리스도를 아는 사람은 많지 않습니다. แต่คนที่รู้จักพระคริสต์มีไม่เยอะเท่าไหร่ 더군다나 예수만이 그리스도라고 하면 แล้วถ้าเกิดว่าไปพูดอีกว่ามีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่เป็นพระคริสต์ 그걸 싫어하는 사람들이 너무 많습니다. มีคู่คนมากมายเลยที่ไม่ชอบคำนี้ 누가 가장 싫어하느냐? ใครละเกียดที่สุดรู้ไหม 사단이 가장 두려워하는 것이 뭐냐? สิ่งที่ซาตานเกลียดที่สุดคืออะไร 예수가 그리스도라는 겁니다. พระเยซูเป็นพระคริสต์ 우상을 숭배하고 세상 가운데 빠져 사는 사람들의 특징이 뭐냐? ลักษณะพิเศษของคนที่ตกอยู่ในรูปเคารพถูกยึดครองไว้ด้วยซาตาน 예수가 그리스도라는 사실을 못 듣는 겁니다. คือเขาไม่สามารถที่จะได้ยินคำว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นั่นเอง 예수를 안 믿는 사람만 그러느냐? แล้วคนที่ไม่เชื่อเท่านั้นเหรอที่เป็นแบบนี้ 아닙니다. ไม่ใช่ 예수 그리스도를 믿는
คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ 저와 여러분들도 พวกเราที่อยู่ที่นี่เหมือนกัน 평상시에 내가 예수 그리스도를 들을 때에 그 들려지는 그 느낌이 여러분들의 영적 상태입니다. เวลาที่เราได้ยินพระเยซูคริสต์ในเวลาปกติของเราได้ยินแล้วเรารู้สึกยังไงนั่นคือตัวตนของเราแล้วคือสภาพฝ่ายวิญญาณของเรา 더 정확하게는 หรือถ้าพูดชัดเจน 불신자야 얘기할 것도 없지만 믿는 우리가 จริงๆเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงผู้ไม่เชื่อแต่พวกเรานี่แหละ 문제 앞에 있을 때 ตอนที่เราอยู่ต่อหน้าปัญหา 예수 그리스도를 얼마나 고백하고 예수 그리스도를 들을 수 있느냐 เราสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ขนาดไหนแล้วเราฟังพระเยซูที่เป็นพระคริสต์นี้ขนาดไหน 그게 그리스도를 믿는 우리의 믿음의 상태요 영적 상태입니다. นั่นคือสภาพความเชื่อของพวกเราแล้วคือสภาพฝ่ายวิญญาณของเราเอง 그래서요 바울은 빌레몬서를 쓰면서는 뭐라 그랬느냐 แล้วต่อมาในพระธรรมฟิเลโมนล่ะเปาโลเขียนว่าอะไร 그 오네시모라는 그 도둑질해서 감옥에 들어왔다가 나중에 목사가 된 그 오네시모를 생각하면서 แล้วในตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่เขานึกถึงโอเนซิมัสที่ติดคุกแล้วภายหลังได้กลายเป็นเสียพิบาล 그리스도 예수로 말미암아 갇힌바된 나 바울은 แล้วเขาก็เลยได้เขียนไปแล้วก็บอกว่าเป็นเปาโลผู้ถูกคุมขังเพื่อพระเยซูคริสต์ 바울은 시작부터 끝까지 เปาโลตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบ 오직 그리스도였습니다. เขายึดเพียงพระคริสต์เท่านั้น 그래서 그 바울을 통해서 쓰여진 편지 14권이 ฉะนั้นเล่มที่เป็นเล่มจดหมายที่เปาโลเขียนทั้งหมด14เล่ม 성경에 기록된 겁니다. ถูกนำมาบันทึกไว้ในคัมภีร์ 그 전도자로 끝난 것이 아니라 성경의 기자, 성경을 기록한 저자 기자로 남은 겁니다. แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักประกาศเท่านั้นแต่เขาได้กลายเป็นผู้ที่เขียนคัมภีร์ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้ถูกจดบันทึกเอาไว้และถูกส่งต่อมาด้วย 그래서요. แล้วต่อมาในบทสรุป 이 바울의 일생을 보면 ถ้าเราดูชีวิตของเปาโล 하나님 앞에 특별한 부르심을 받은 겁니다. เขาเป็นใครเขาเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกที่พิเศษของพระเจ้า 그게 오늘 9장 1절에서부터 15절이고요. นั่นก็คือเนื้อหาวันนี้เลยในกิจการบทที่9ข้อที่1ถึง 이 사도행전 안에 15ในพระธรรมกิจการ 바울이 다메섹 도상에서 예수님을 만난 그 장면을 3번이나 기록을 합니다. ก็อันนี้เป็นการที่เขาเขียนไว้ประมาณ3ครั้ง 22장에도 나오고 ก็อยู่ในข้อที่21ด้วย 26장에도 แล้วก็ข้อที่26ด้วย 같은 내용을 사도행전 안에 3번씩이나 기록을 합니다. ก็คือบทที่22แล้วก็บทที่26เป็นการพูดเหมือนกันซ้ำ 그만큼 하나님이요 바울을 특별히 부르신 겁니다. นั่นก็แปลว่าพระเจ้าได้เรียกเปาโลแต่เรียกแบบพิเศษจริง 그리고 이 바울 앞에 부른 사명이 뭡니까? ๆแล้วต่อมาหน้าที่ที่พระเจ้าเรียกเขามาคืออะไร 사도행전 20장 22절에서 24절에 보니까는요. ก็ถ้าเราดูในพระธรรมกิจการบทที่20ข้อที่22ถึง24 부르심을 받은 바울이 เปาโลที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้า 사명을 감당하는데 어느 정도로 사명을 เขา 감당하느냐? ได้รับผิดชอบในหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเขาแต่เขารับผิดชอบถึงขั้นไหน 이제 복음을 증거하러 예루살렘으로 가는데 ก็ตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังจะไปถ่ายทอดข่าวประเสริฐที่เยรูซาเล็ม 성령께서 거기에 가면은 반드시 핍박과 고난이 있을 거라고 แล้วเขาก็รู้แล้ว 알려주셨습니다. แล้วเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เหมือนทำให้เขาเห็นแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นความทุกข์ยากลำบากแบบไหนจะเกิดขึ้นบ้างกับเขา 그런데도 불구하고 แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น 알면서도 ถึงแม้ว่าเขาจะรู้แล้วว่าจะต้องลำบาก 그 사명을 감당하려고 แต่เพื่อที่จะทำหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเขา 예루살렘으로 가는 겁니다. เขาก็ยังคงไปที่เยรูซาเล็ม 가면서 고백한 내용이 24절입니다. แล้วพอเขาไปสิ่งที่เขาสารภาพคือข้อที่24 주 예수께 받은 사명 เป็นหน้าที่ที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า 나의 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명 곧 그 은혜의 복음을 증거하는 일을 마치려 하면은 나의 생명을 조금도 귀중히 여기지 아니하노라. แต่ข้าพเจ้าไม่ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับตัวเองขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ที่ข้าพเจ้าและภารกิจที่ได้รับจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จคือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้า 확실한 부르심에 대한 사명입니다. ก็คือเป็นหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเขาแล้วเขาก็มั่นใจในหน้าที่นั้นมาก 그 사명을 통해서 현장 가운데서 깨닫고 후대들한테 전하는 이 14권의 복음서의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาที่เขาได้จดเอาไว้ทั้ง14เล่มตรงนี้ที่เขาส่งต่อให้กับรุ่นหลังของเขาคืออะไร 이 14권의 내용을
요약하면 ก็ถ้าเราเอาทั้ง 14 เล่มเนี่ยมาสรุปย่อ 후대를 향한 겁니다. เป็นเนื้อหาที่เขาเขียนถึงรุ่นหลัง 그게 십자가예요. นั่นก็คือเรื่องของไม้กางเขน 그 십자가가 은혜요. ก็เป็นไม้กางเขนและพระคุณ 그게 십자가를 전하는 그것이 사명이요. แล้วก็การถ่ายทอดไม้กางเขนนั่นคือหน้าที่ 부활의 소망이요. แล้วก็เป็นความหวังของการเป็นขึ้นมาจากความตาย 이 사실을 후대한테 전하는 것이 사는 이유라는 겁니다. นั่นคือเหตุผลที่เขาบอกว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่อส่งต่อสิ่งเหล่านี้แหละให้กับรุ่นหลัง 저와 여러분들이요. แทนพวกเรา 이 5가지가 깨달아지면 다 끝난 겁니다. ถ้าเราเข้าใจ5คำนี้จริงๆจบแล้ว 우리의 남은 인생 우리가 살아야 되는 이유가 เหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่ 십자가 속에서 เหตุผลที่เราใช้ชีวิตอยู่ต่อไป 은혜가 발견되어져야 되고 ก็เพื่อไม้กางเขนคนพบพระคุณของพระเจ้า 은혜를 감당하는 게 사명이요. แล้วการที่เราได้พระคุณเราก็สามารถทำหน้าที่ 그래서 우리의 소망은 부활이요. แล้วความหวังของเราก็คือการเป็นขึ้นจากตาย 이 사실이 우리 후대들에게 전달되어지는 것만이 우리가 이 땅에 살아야 되는 이유입니다. เหตุผลที่เราต้องมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ก็เพื่อส่งต่อความจริงเหล่านี้แหละให้กับรุ่นหลังของเรา 그때요 하나님께서 이 시대를 당시의 그 시대를 또 앞으로의 미래의 시대를 바울한테 맡기신 겁니다. แล้วในตอนนั้นเนี่ยยุคนั้นพระเจ้าก็ได้ฝากมอบให้กับเปาโลและยุคในอนาคตด้วยพระเจ้าก็ฝากมอบไว้ให้กับเปาโล 그러니까 바울이 시대를 바꿨는데 바울이 시대를 바꿨다기보다는 하나님이 바울에게 시대를 맡기신 겁니다. มากกว่าการที่เปาโลเปลี่ยนยุคสมัยก็คือพระเจ้านั้นมอบยุคสมัยให้กับเปาโล 이 얘기는 뭐냐? มันหมายถึงอะไร 지금 이 시대에 바울과 같은 자를 하나님은 찾고 พ 계시다는 ระเจ้ากำลัง 겁니다. ค้นหาคนที่เป็นเหมือนกับเปาโลในยุคนี้อยู่ 그래서요 시대마다 하나님한테 쓰임 받는 사람이 있었는데요. ในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีคนที่พระเจ้าใช้ 저와 여러분들이 이 시대에 어떻게 쓰임을 받아야 แล้ว 되느냐? พวกเราล่ะจะถูกใช้ในยุคนี้ได้ยังไง 이 시대가 보여져야 เรา 됩니다. ต้องเห็นยุคก่อน 이 시대를 정확하게 보려면 내 눈으로 봐서는 보여지지 และถ้าเราต้องการ 않습니다. เห็นอย่างชัดเจนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยสายตาของเราเอง 역사의 주인공 대신 그리스도의 눈으로 보는 เราต้อง 겁니다. มองเห็นโดยสายตาของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นตัวเอกของประวัติศาสตร์ 그 그리스도가 이 땅에 오신 이유는 뭡니까? อะไรคือเหตุผลที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกใบนี้ 그 이따가 훈련 시간에 더 자세하게 말씀을 드릴 ก็ 텐데요. เดี๋ยวในตอนให้เมสเสจฝึกฝนเราจะอธิบายอย่างชัดเจนให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง 여러분들 이 시대의 문제를 보기 전에 ก่อนที่เราจะมองเห็นปัญหาของยุคสมัย 먼저 이런 시대가 올 수밖에 없는 근본적인 문제를 알아야 เรา 됩니다. จะไปต้องเห็นถึงปัญหารากเหง้าก่อนว่าทำไมปัญหาเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับยุคสมัย 그것은 왜 시대마다 그리스도가 필요한지가 여러분들한테 보여줘야 เรา 됩니다. จะไปต้องเห็นก่อนว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงจำเป็นกับคนในทุกยุคทุกสมัย 그리스도가 보여지려면 여러분들 사단의 존재가 이해가 돼야 เพราะถ้าเรา 됩니다. เห็นพระเยซูคริสต์แล้วเราจะเข้าใจตัวตนของซาตานว่าซาตานนั้นยังคงดำรงอยู่ 내가 과거에 지은 죄, 지금 짓고 있는 죄, 미래에 지을 죄를 보시기 전에 먼저 보셔야 되는 것이 뭐냐면 แล้ว 원죄입니다. ก่อนที่เราจะไปดูบาปที่เราทำในอดีตบาปที่เราทำปัจจุบันและบาปที่เราจะทำในอนาคตเราต้องรู้จักบาปดั้งเดิมก่อน 사단이 이해가 되어지고 원죄가 이해가 เรา 되어져야 ต้องเข้าใจซาตานเข้าใจบาปดั้งเดิม 하나님을 떠난 불신자들이 보여지는 เราถึงจะม 겁니다. องเห็นผู้ไม่เชื่อที่กำลังถูกแยกขาดจากพระเจ้าอยู่ในตอนนี้ได้ 과거에 내가 하나님을 떠나 있었을 때 내 모습을 진정으로 발견하는 เราจะต้องมอง 겁니다. เห็นถึงสภาพดั้งเดิมของเราที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้าในอดีต 그래야 참 왕 되시는 그리스도, แล้วในตอนนั้นเราถึงจะรู้ได้ว่าพระเยซูคริสต์คือกษัตริย์แท้ 참 제사장 되시는 그리스도, พระเยซูคริสต์คือปุโรหิตแท้ 참 선지자 되시는 그리스도가 진짜 믿어져야 พระเยซูคริสต์ผู้เป็นผู้เผยชนะแท้ 그때서 비로소 그리스도의 눈으로 이 시대가 보는 것이 아니라 보여지는 แล้ 겁니다. วในตอนนั้นเราต้องเชื่อก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะสามารถเห็นยุคได้แบบว่าพระองค์ทรงทำให้เราเห็นอัตโนมัติ 그런 바울한테 하나님이요 로마를 맡기신 แล้ว 겁니다. ในตอนนั้นแหละพระเจ้าได้มอบโรมให้กับเปาโล 바울 한 사람한테 로마를 맡긴 겁니다. ข้อที่ 21 ผ่านทางเปาโลนี่แหละพระเจ้ามอบโรมให้กับเขา 그 바울 한 사람한테 하나님이 보증을 하신 겁니다. แล้วพระเจ้าก็ทรงให้เหมือนหลักฐานพยานนั้นกับเขาในกิจการบทที่ 23 ข้อที่ 11 이 시대를 보니까 เพราะว่าเขาเห็นยุคแล้ว
이 시대에 자기를 불러주신 그 하나님을 보니 은혜를 아니까 แล้วก็รู้จักพระคุณแห่งการทรงเรียกที่พระเจ้าเรียกให้เขาอยู่ในยุคนั้น 어떠한 죽음도 상관없이 로마로 간 겁니다. ก็เลยไม่กลัวความตายใดๆแล้วก็ไปสู่โรม 그런 로마로 가는 사도 바울에게 แล้วเปาโลที่ไปโรมนั้น 바울아 두려워 말라. พระเจ้าก็ไปบอกเขาบอกว่าอย่ากลัว 네가 예루살렘에서 증거한 것처럼 뭐가? 로마에서도 증거해야 하리라. สิ่งที่เจ้าได้เป็นพยานในกรุงเยรูซาเล็มนั้นให้ไปเป็นพยานแบบนี้แหละในกรุงโรมด้วย 그리고 사도행전 27장 24절에 แล้วต่อมาในกิจการบทที่ 27 ข้อที่ 배를 타고 가면서 그 유라굴라 강풍을 만났을 때 24 ตอนที่เปาโลนั้นลงเรือไปแล้วพบเจอกับเหมือนพายุ 담대해라. ตอนนั้นพระเจ้าก็บอกว่าอย่ากลัว 네가 가이시 앞에 서야 하리라. เจ้าจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่า 네 배에 탄 그 사람들을 내가 내게 주었다. และพระเจ้าจะทรงโปรดให้เจ้าและคนที่อยู่ในเรือทั้งหมดของเจ้านั้นรอดตาย 전도자한테 이 세상의 사람들을 맡겼다는 겁니다. พระเจ้าได้ฝากมอบผู้คนในโลกใบนี้ให้กับนักประกาศ 그래서 사도행전 28장 마지막에 보면은요. และถ้าเราดูในกิจการบทที่ 28 บทสุดท้าย 어떻게 끝나느냐? จบลงด้วยคำว่าอะไร 마지막 이 가정에서 갇혀서 사는 그 바울의 고백이 뭐냐? คำสารภาพของเปาโลคืออะไร 주 예수의 그리스도에 관해서 담대히 เขาได้บอกแบบนี้ว่าทั้งประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและสั่งสอนเรื่องพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่ง 갇혀 살면서도 오직 그리스도를 담대하게 거침없이 그리스도만 전했다는 겁니다. ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพการแบบนั้นก็ตามแต่เขาก็ยังคงกล้าหาญและเป่าประกาศพระเยซูคริสต์ 그 바울이 지금도 많은 교회들의 설교 시간에 항상 나오는 그 แล้ว 바울입니다. เปาโลคือใครก็คือผู้ที่ถูกยกมาในการเทศนาในวันอาทิตย์เยอะมาก 조그만 조그만 집에서 ในบ้านหลังเล็กๆก็คือข้อที่ 30 บ้านเช่า 자유 없이 지금 격리된 것처럼 격리된 삶을 살면서 แล้วก็จริงๆก็เหมือนกับการกักตัวเลยอยู่ในที่ที่เดียวตรงนั้นอยู่แค่นั้น 찾아오는 사람들 영접하면서 แล้วก็คนที่มาหาเขาก็พารับเชื่อ 오직 예수만이 그리스도라는 사실을 가르쳤던 그 바울. แล้วก็สั่งสอนเรื่องของพระเยซูคริสต์เท่านั้นนั่นคือเปาโล 당시로 봤을 때는 힘 다 빠졌고 ก็จริงๆถ้าดูก็คือดูอ่อนกำลังแล้ว 정말 소망이 없을 것처럼 보여졌던 그런 사람이겠죠. แน่นอนว่าถ้าสมมุติเราเห็นอาจจะบอกว่าอ่อนกำลังแล้วดูเหมือนเป็นทำอะไรไม่ได้แล้วคนนี้ 그 바울이 어떤 바울이냐? แต่สำหรับเปาโลเป็นยังไง 기독교 책에 관한 책을 보려고 기독교 서점에 가면 ถ้าเกิดว่าเราไปหอสมุดหรือว่าร้านหนังสือเกี่ยวกับคริสเตียน 이 바울에 관한 책이 가장 많습니다. หนังสือเกี่ยวกับเปาโลมีเยอะมาก 그 바울입니다. นั่นแหละคือเปาโล 그 바울이 어떤 바울이냐? แล้วเปาโลเป็นเปาโลแบบไหนล่ะ 그리스도의 미친 เป็น 바울입니다. เปาโลที่บ้าในพระเยซูคริสต์ 저와 여러분들 중에 진짜 그리스도의 미친 자 한 명만 ถ้า 나오면 เกิดว่าพวกเราที่อยู่ที่นี่มีหนึ่งคนที่บ้าในพระเยซูคริสต์เกิดขึ้น 태국의 미래는 밝습니다. โอ้ประเทศไทยมีความหวังแน่นอน 반대로 그 그리스도가 한 명이 나오지 않으면 그 그리스도의 미친 자 한 명이 나오지 แต่ 않으면 ถ้าเกิดว่าประเทศไทยนี้ไม่มีคนที่บ้าพระเยซูคริสต์ออกมาเลยหรือว่าเกิดขึ้นเลย 시대에 끌려가는 겁니다. ก็จะเป็นแค่ประเทศที่ถูกยุคสมัยจูงไป 그 시대 상황 속에 어쩔 수 없이 우리는 힘들고 고통스러운 삶을 살아갈 수밖에 없습니다. เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ของยุคที่ลำบากแบบนี้อย่างไม่มีทางเลี่ยง 그래서 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 역사의 주인공 되신 이 그리스도 ต้องยึดในพระเยซูคริสต์ผู้เป็นตัวเอกของประวัติศาสตร์ 를 통해서 여러분들이 영원히 회복되어질 때 แล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์เราได้รับการลื้อฟื้นนิรันดร์การ 그 한 사람 때문에 และเพราะหนึ่งคนที่รับการลื้อฟื้นนี่แหละ 많은 사람들이 살아나는 증거가 있는 겁니다. จะทำให้เกิดพยานหลักฐานมากมายว่าคนอื่นจะได้รับความรอดและได้รับชีวิต 이 사실이 현장 가운데서 체험되어지는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도의 이름으로 ก็ขอ 축복합니다. อวยพรในนามของพระเยซูคริสต์ให้เรามีประสบการณ์กับความจริงนี้ในตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะมาถึง 그래서 저와 여러분들은 이 사실을 깨닫고 전도를 하는 것이 아니라 전도 운동 속에 있어야 됩니다. จริงๆเมื่อเราเข้าใจความจริงในเรื่องนี้แล้วเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้ทำการประกาศ แต่เรากำลังอยู่ในการเคลื่อนไหวการประกาศ 그래서 이게 믿어지기 때문에 우리는요 เพราะว่าเราเชื่อแล้ว
분명한 목적을 가지고 เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน 우리가 맡은 부분을 นั่นก็คือ 237 แล้วก็ 5,000 กลุ่มชนชาติ แต่ส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ 감당하는 겁니다. ก็คือ 774,237 그때 하나님이요 แล้วในตอนนั้น 이 사실을 언약으로 붙잡은 사람한테 พระเจ้าจะให้คนที่ยึดความจริงนี้เป็นพระสัญญา 하나님이 시대를 맡기는 พระเจ้าจะ 겁니다. มอบยุคสมัยให้กับเขาคนนั้น 어부 베드로한테 เปโตรคนหาปลา 예루살렘 시대를 맡겼다면 พระเจ้าได้ฝากมอบเยรูซาเล็มให้กับ 예루살렘 เขา 교회를 맡겼다면 사도 바울한테는 안디옥 교회를 맡긴 겁니다. สำหรับเปาโลล่ะพระเจ้าฝากมอบคริสตจักรอันทิโอกให้กับเขา 이 베드로는 과거의 어부였고 ก็เปโตรในอดีตเป็นคนหาปลา 오늘 바울은 과거의 สำหรับ 핍박자였습니다. เปาโลในอดีตเขาเป็นผู้ที่ข่มเหงผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ 저와 여러분들에게 영원이라는 것이 없으면 แล้วสำหรับเราเองก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีคำว่านิรันดร์การ 과거는 우리의 상처가 되고 영적 문제가 될 수 있습니다. อดีตของพวกเราอาจจะเป็นบาดแผลหรือปัญหาฝ่ายวิญญาณก็ได้ 근데 우리가 영원이라는 것이 회복이 แต่ถ้า 됐다면 เกิดว่าเราลื้อฟื้นนิรันดร์การแล้ว 과거는 절대 우리의 상처와 영적 문제가 아니라 อดีตของเราไม่มีทางที่จะเป็นบาดแผลแล้วก็ปัญหาฝ่ายวิญญาณได้ 시대적으로 쓰임 받는데 필요한 도구입니다. แต่จะเป็นเครื่องมือที่จำเป็นในการเปลี่ยนแปลงหรือกอบกู้ยุคสมัย 그 사실을 가지고 시대를 보시고 시대를 살리는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ก็ขออวยพรใน 축복합니다. นามของพระเยซูคริสต์ให้เราถือครองความจริงนี้เห็นความจริงนี้และก็กอบกู้ยุคสมัย 하나님 ข้าแต่ 감사합니다. พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ 우리의 과거를 묻지 않으시고 ขอให้เราที่จะไม่ถูกทิ้งในอดีต 오직 우리를 영원한 소망을 가진 자로 불러주심에 감사를 ขอบ 드립니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นผู้นั้นที่มีความหวังนิรันดร์ 우리에게 주신 이 말씀이 살아있는 말씀이 되게 ขอ 하시고 พระวจนะที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรานี้เป็นพระวจนะที่มีชีวิต 다른 사람을 살리는 말씀이 될 수 있도록 ขอให้เป็นพระวจนะที่สามารถกอบกู้ผู้อื่นได้ 이 말씀이 내게 언약이 되게 하여 ขอให้พระวจ 주옵소서. นะนี้เป็นพันธสัญญาของเรา 예수 그리스도 이름으로 เราขอ 기도드립니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน 아멘.